สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะครับที่อุทิศตนเพื่อการฟื้นฟูสุขภาวะให้กับผู้ที่อยู่กับอาการทางจิตเวชและก็ส่งเสริมสุขภาวะให้กับสังคมรอบข้างนะครับมาเป็นเวลากว่า20ปีวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้เราในหัวข้อทัศนคติกับพฤติกรรมนะครับหรือทัศนคติ vice versa พฤติกรรมนะครับและอีกหัวข้อหนึ่งก็คือสุสานคนเป็นขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับคุณป้าหนูรัชนีแมนเมธีได้เลยครับสวัสดีสวัสดีคุณป้าครับค่ะสวัสเรียนเชิญดีค่ะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะป้าหนูนะคะก็เอ่อที่เราทำไลฟ์สตรีมมาก็ต้องการให้ผู้ชมได้รู้ว่าปัจจัยที่ทำให้ป้าหนูเนี่ยฟื้นคืนพลังชีวิตเนี่ยก็ประมาณ27ปัจจัยตอนนี้ก็มาถึงปัจจัยที่26และ27นะคะซึ่งปัจจัยที่26ก็เป็นเรื่องทัศนคติ vs นะพฤติกรรมเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราก็คงรู้มาแล้วว่าทัศนคติเนี่ยเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์เลยว่าให้ทำอะไรอะไรก็เพราะพฤติกรรมก็เพราะทัศนคติหรือมุมมองแนวคิดของเขาเป็นตัวทำให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่นี้ป้าเหมือนกันที่ป้ามีพฤติกรรมที่เป็นที่ประจักษ์ตอนนี้ก็คือทำงานจิตอาสาเพื่อผู้ป่วยซึมเศร้าอะนะตอนนี้เอ่อจากทำไมเราถึงมาช่วยเหลือนะผู้ป่วยซึมเศร้าแสดงว่าทัศนคติของป้าเนี่ยมันต้องเอื้ออำนวยให้เกิดอันนี้นี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่ามันมีป้ามีทัศนคติอย่างไรพฤติกรรมถึงออกมาตรงนี้และพอพฤติกรรมเราเป็นอย่างเนี้ยแล้วมันทำให้เราฟื้นคืนพลังได้เร็วเนี่ยจากเหตุอะไรนะเริ่มติดตามไปเลยนะคะนะเริ่มตั้งแต่รูปที่1เนอะคุณกายขึ้นรูปให้ป้าได้ไหมคะรูปที่1เลยที่เป็นวงกลมนะคะชัดไหม วงกลมอันเนี้ยนะถ้าคุณกายไม่มีรูปก็ดูภาพของป้าแล้วกันในวงกลมเนี้ยมันก็เป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันดูทางขวามือของท่านนะคะทัศนคติมันทัศนคติมันก็ต่อเนื่องกับทำให้เกิดความรู้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทักษะแล้วก็ความรู้กับทักษะของเราเนี่ยนะก็เป็นตัวไปกำหนดทัศนคติอีกทีหนึ่งนะมันเอื้อซึ่งกันและกันเอ่อตอนนี้เราจะมารู้จักทัศนคติเดี๋ยวค่อยรู้จักพฤติกรรมเนอะว่ามันมีผลยังไงพูดถึงความรู้นะความรู้นี่ก็หมายถึงข้อมูลที่เราได้รับเข้ามานะแล้วก็เอ่อพอเรารับเข้ามาเราก็จะมาเปรียบเทียบเชื่อมโยงกับความรู้อื่นๆนะแล้วก็เกิดความเข้าใจในเรื่องนั้นๆนะต่อมาทักษะพอเกิดความรู้เนี่ยถ้าเราฝึกทำบ่อยๆเราก็จะเกิดความชำนาญเหมือนเรารู้ว่าขี่จักรยานต้องขี่ยังไงเอาเท้าไว้ตรงไหนพอเราฝึกทำบ่อยๆเราก็เลยขี่จักรยานเป็นใช่ไหมคะมันสืบเนื่องกันตอนนี้จากพอเรามีความรู้มีทักษะแล้วมันทำให้มุมมองของเรานะทัศนคติเนี่ยหมายถึงมุมมองกรอบความคิดนะความรู้สึกอะไรของเราข้างในตัวเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากความรู้หรือทักษะที่เราได้ฝึกมาเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าเรามีความรู้เรื่องขี่จักรยานมีความชำนาญจนขี่เป็นเราก็เกิดความรู้สึกชอบเนอะสนุกเวลาที่จะไปขี่เที่ยวเล่นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเกิดทัศนคติที่ดีกับการขี่จักรยานและจากทัศนคติ
ที่ดีเนี้ยมันก็ทำให้เราใฝ่รู้มากขึ้นเห็นไหมมันก็เลยเป็นเหตุให้เราได้ความรู้เพิ่มขึ้นมา ต่อมารูปที่สองนะคะที่ป้าจะนำเสนอ ก็คือภาพนะป้าสื่อให้เห็นว่าจากสมองเราเนี่ยนะสมองของมนุษย์หรือสัตว์ก็ตาม ก็จะทำให้เเราแสดงไปตามสิ่งที่นะทัศนคติมันเกิดในสมองเรานะอย่างสมมุติว่าทัศนคติของเราชอบคนที่เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของเราออกมาเราก็จะคบหาสมาคมกับคนเรียบร้อยคนเกเรเราก็ไม่นะเพราะว่ามุมมองเราแบบนี้ตอนนี้มาถึงเริ่มมาเข้าเรื่องของป้าแล้วนะว่าที่ป้าเกริ่นไปตอนแรกว่าพฤติกรรมของป้าเนี่ยว่าป้ามาช่วยผู้ป่วยซึมเศร้าตอนเนี้ยเพราะมันมีทัศนคติยังไงนะป้าก็ขอยืมภูเขาน้ำแข็งมาอธิบายง่ายๆอันนี้เป็นระดับน้ำทะเลนะน้ำทะเลเห็นเรือไหม แล่นอยู่ในทะเลไอ้เนื้อผิวน้ำเนี่ยไอ้ที่ตรงเนี้ยยอดไอ้ป้าเริ่มงงทางนี้เนาะไอ้แหลมเนี่ยยอดแหลมเนี่ยนะเอ่อมันก็เป็นแหลมสีแดงเนี่ยนะมันก็เป็นพฤติกรรมที่ป้าทำเพื่อผู้ป่วยซึมเศร้าทั้งหลายตอนนี้อยู่ดีๆถ้าเราไม่มีข้างในผลักดันออกมาเนี่ยไม่มีทางที่เราจะทำอันนี้ได้นะไอ้ตัวที่ผลักดันป้าเนี่ยก็เป็นโอ้โหใหญ่เลยนะเห็นนะแผ่นมันใหญ่มากกว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาอีกตัวแรกเลยนะฐานล่างเลยคือป้ามีความเมตตาและความรักกับสรรพสิ่งทั้งหลายอันนี้ป้าเชื่อมั่นในตัวเองว่าป้าไม่ได้เมตตาเฉพาะมนุษย์นะไม่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายบางทีเดี๋ยวเล่าเพิ่มแม้แต่รองเท้าป้าสอนนักเรียนมัธยมใช่ไหมสมัยตอนทำงานเด็กๆก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจว่าจะวางมันอย่างถนอมนะอย่างเห็นคุณค่าของมันอะไรเงี้ยนะก็โยนเวลาถอดรองเท้าเสร็จจะเข้าห้องเนี้ยป้าก็จะเริ่มอบรมเรื่องที่ว่าให้รักสรรพสิ่งแม้แต่รองเท้าซึ่งมันไม่ได้มีชีวิตแต่ถ้าเรารักมันเมื่อไหร่เราก็จะถนอมและผลที่เกิดมาต่อมาก็คือรองเท้าเราก็จะอยู่ได้นานถูกไหมไม่ต้องไปซื้อใหม่บ่อยๆนี่ความรักความเมตตาต่อสรรพสิ่งแล้วมันทำให้เกิดอะไรต่อมาอันนี้ก็เกิดความปรารถนาหรือความต้องการให้สรรพสิ่งทั้งมวลเนี่ยมีความสุขนะต่อมาพอเรามีความปรารถนาอย่างนี้สีเขียวเราก็คาดหวังว่าให้เขาพ้นทุกข์ก่อนจะมีความสุขมันต้องพ้นทุกข์ก่อนนะเราก็คาดหวังว่าให้เขาพ้นทุกข์แล้วเสร็จแล้วเราต่อมาเรารู้สึกยังไงสีม่วงนะเรารู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยให้เขาพ้นทุกข์เพราะมันเป็นไปตามที่เราคาดแล้วไงเราก็จะรู้สึกมีความสุขเสร็จแล้วพอรู้สึกอย่างนี้มันก็จะออกมาเหนือขึ้นไปสีเป็นตัวอักษรสีดำแล้วว่าตอนเนี้ยเราจะรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆยังไงนะถ้าถ้าเราเกิดความรู้สึกเมื่อกี้นี้เรามีความสุขใช่ไหมเราก็เลยเราก็เลยรับมือยังไงเราก็เข้าไปใกล้ชิดถูกไหมอย่างคนที่เราชอบเราอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปหาไปทำกิจกรรมด้วยนะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนั้นเป็นการรับมือแบบสู้
คำว่าสู้นี่ไม่ใช่ว่าต้องก้าวร้าวนะแต่สู้คือดำเนินการต่อ เพื่อให้มันเกิดมรรคผลขึ้นมานะป้าก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการช่วยเหลือผู้ป่วยซึมเศร้ามากนะแล้วเอ่อเรารู้แล้วว่าเราต้องรับมือแบบนี้เสร็จแล้วพฤติกรรมที่ออกมาคือไม่ว่าผู้ป่วยซึมเศร้าต้องการความช่วยเหลืออะไรป้าก็สุดริ่มทิ่มประตูนะแล้วก็แต่ก็แต่ก็ดูความสามารถของตัวเองด้วยนะแต่ถ้ามีทางช่วยเหลือป้าจะทำเต็มที่เลยนะแล้วก็จะทำจนกว่าลมหายใจจะขาดนะอันเนี้ยก็เป็นเอ่อไอ้ข้างล่างภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำทั้งหมดเนี่ยของป้าเนี่ยมันก็เป็นทัศนคติของป้านะทัศนคติมันมีหลายรูปแบบทั้งความรู้สึกมุมมองทั้งความเชื่อนะแล้วก็พฤติกรรมต่างๆนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้มันก็ผลักดันให้เกิดยอดน้ำแข็งถ้าสมมุติว่าป้าทำงานในการเปลี่ยนเอ่อ mindset ของครอบครัวและก็เด็กๆด้วยนะเพราะฉะนั้นป้าจะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้เด็กพฤติกรรมออกมาดีแบบที่เราต้องการเนี่ยเราต้องทำจากข้างล่างนะเพื่อให้เขาเกิดอะไรขึ้นรู้สึกยังไงแล้วเขาจะแสดงพฤติกรรมเชิงบวกตามที่เราต้องการได้เลยนะอ้าวต่อมาไอ้ตัวพฤติกรรมใต้ระดับน้ำเนี่ยเมื่อกี้ป้าบอกแล้วว่ามันก็คือทัศนคติของป้านั่นเองมันก็ผลักดันป้าให้พฤติกรรมเป็นแบบเนี้ยนะแล้วเอ่อในรูปที่สามอืมรูปที่สามนี้ก็จะให้เห็นว่าทัศนคติทำให้เกิดการกระทำเกิดการกระทำแล้วถ้าการกระทำนั้นอยู่ถาวรเราก็เรียกนิสัยนะบางคนก็ใช้คำแรงนะว่าสันดานนะเอ่อถ้าภาษาอังกฤษป้าก็ลองคิดดูจะได้จำง่ายว่า3A คือ attitude นะแปลว่าทัศนคติ act นะทำแล้วก็ทำแบบถาวรป้าก็ขอใช้ act permanent นะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากจะเปลี่ยนนิสัยใครก็ตามเราไปสั่งเขาเนี่ยมันไม่มีทางนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มไปจัดการกับทัศนคติของเขาก่อนซึ่งมันมีวิธีจัดการนะต่อมาทัศนคติเนี่ยมันจะถูกกันกรองนะโดยนิสัยที่เป็นพื้นฐานของแต่ละคนแต่ทัศนคตินี่มันก็เปลี่ยนแปลงได้นะเออเอ่อต่อมาถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้เราเห็นแผนภูมิที่ป้านำเสนอไปว่าทัศนคตินะมันเป็นตัวคุมพฤติกรรมของมนุษย์เลยเพราะฉะนั้นมันจึงมีความสำคัญมากนะสำหรับมนุษย์เอ่อก็เลยมีถ้าเราเจอพฤติกรรมของใครที่อยู่กลุ่มเสี่ยงที่น่าจะอันตรายเราก็มักจะไปแก้ตรงทัศนคติของเขาก่อนนะอย่างอย่างสมมุติว่าเขาเป็นคนเอ่อขี้บ่นเออเขาพฤติกรรมของเขาคือขี้บ่นเพราะฉะนั้นถ้าเราหาได้ว่าไอ้การบ่นของเขาเนี่ยมันเกิดจากทัศนคติอะไรเขารู้สึกยังไงเขาถึงบ่นรู้สึกเป็นห่วงอย่างเงี้ยนะห่วงลูกก็เลยบ่นว่าทำไมไม่กลับมาดูหนังสืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเขารู้สึกห่วงเราก็ไปจัดการทำให้ความห่วงเขาเบาบางลงได้ยังไง
นะอันนั้นก็เป็นปลีกย่อยไป ถ้าเขารู้สึกไม่มั่นคงทำยังไงให้เขาเอ่อเปลี่ยนทัศนคติที่ลังเลหวั่นไหวหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เสียบุคลิกนะและก็การดำเนินชีวิตด้วยนะก็ทำยังไงให้เกิดความมั่นคงถ้าเขาขี้กังวลทำยังไงให้เขาสงบลงและมองความเป็นจริงได้นะอันนี้ก็ไปเปลี่ยนที่ทัศนคติทั้งนั้นองค์ประกอบของทัศนคติเมื่อกี้ป้าพูดไปบ้างแล้วอย่างเอ่อในใต้น้ำแข็งอ่ะใต้ระดับน้ำทะเลของป้าก็จะมีความรู้สึกมีอะไรเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะหาทัศนคติของใครก็ตามก็ดู3 เรื่องจะได้ง่ายหนึ่งทางด้านปัญญาทัศนคติด้านปัญญาเช่นความเชื่อความรู้ความคิดความคิดเห็นเขาเป็นยังไงเราก็บอกอ๋อด้านปัญญาของเขาทัศนคติเป็นอย่างนี้ถ้าเขารู้สึกชอบไม่ชอบเกลียดโกรธอ๋อทัศนคติด้านความรู้สึกหรืออารมณ์ของเขาเป็นอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเขามีแนวโน้มที่จะประพฤติยังไงเราก็บอกอ๋อนี่ทัศนคติทางด้านพฤติกรรมของเขาสรุปมี3 องค์ประกอบนะ1ปัญญา2ความรู้สึกอารมณ์แล้วก็3พฤติกรรมนะมาถึงประโยชน์ของทัศนคติต่อป้าหนูนะซึ่งป้าหนูเห็นคุณค่ามากเลยนะว่าเรื่องที่1ก็คือทำให้ป้าเข้าใจสิ่งแวดล้อมนะคือวันหนึ่งเนี่ยเราต้องเจอกับทั้งมนุษย์สัตว์สิ่งของอะไรเยอะมากที่น่ากังวลที่สุดก็คือเจอมนุษย์นะมันจะมีผลกระทบกับเรามากเพราะฉะนั้นถ้าเรามีทัศนคติลบหรือไม่เหมาะสมกับคนเหล่านั้นนะมันก็ทำให้เสียหายอย่างป้าเนี่ยทำงานเป็นจิตอาสาหลักๆอีกอันหนึ่งก็คือเป็นผู้ให้คำปรึกษากับผู้ต้องหาในศาลอาญานะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าป้ามีแนวคิดว่าไอ้คนที่มารับคำปรึกษาจากป้าเนี่ยมันทำคดีมาใช่ไหมโอ้สงสัยนิสัยมันไม่ดีนะมันถึงไปทำผิดมาจนกระทั่งศาลส่งมาให้เราอบรมเงี้ยถ้าเราคิดอย่างนั้นเนี่ยพฤติกรรมเราจะเปลี่ยนไปเลยนะคือภาษากายมันจะออกมาโดยเราควบคุมไม่ได้เลยว่าในใจเรารังเกียจเขาไงว่าเขาเป็นคนชั่วทำความผิดมาถึงศาลส่งมาให้ถ้าพูดภาษาแรงๆก็คือให้ส่งมาให้ดัดสันดานนะถ้าเรามีทัศนคติเชิงลบกับเขาเนี่ยนะงานเราไม่สำเร็จแล้วเราไม่ควรทำตรงนี้ด้วยนะเพราะมันจะทุกข์ไงมันเครียดอยู่ตลอดว่าอุ้ยไอ้นี่ชั่วจังฉันไม่อยากเจอแกอะไรเงี้ยแต่ป้าเนี่ยเนื่องจากว่าเออเราถูกอบรมมาแล้วนิสัยเดิมของป้าด้วยนะป้าก็จะมองคนด้านบวกป้าก็จะเอ่อไม่ตัดสินเขาก่อนเจอเขาพยายามจะเข้าใจเขานะว่าเขามีเหตุผลอะไรถึงไปก่ออาชญากรรมตรงนั้นนะเราฟังอย่างไม่ตัดสินน่ะซึ่งเขารับรู้ได้และในที่สุดเขาจะเปิดเผยกับเราหมดหรือเกือบหมดเลยอ่ะเพราะมันในโลกนี้ใครที่จะให้อภัยหรือให้โอกาสเนี่ยมันน้อยมากเนาะเออคนเยอะแยะในโลกแต่ใครล่ะที่จะเข้าใจเขาเพราะนั้นถ้าเราเป็นกลุ่มคนส่วนน้อยที่เข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถช่วยเขาได้เขาจะเห็นทางออกเลยเพราะปัญญามันจะเกิดไงนะประโยชน์สำหรับป้าก็คือ
เอ่ทำให้ป้าเข้าใจสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆป้านะต่อมาเรื่องที่สองประโยชน์ก็คือทำให้ป้าเห็นคุณค่าในตัวเอง อันนี้ป้าไม่ได้ไปทำงานเป็นผู้ให้คำปรึกษาเพื่อหวังประโยชน์ตรงนี้นะว่าฉันจะได้เกิดเซลล์เอสตีมคือเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ใช่เลย แต่มันเป็นผลพลอยได้ว่าเอ่อเมื่อเราไม่ตัดสินเขาเราเห็นคุณค่าเขานะเสร็จแล้วเอ่อเขาก็จะสามารถฟื้นพลังขึ้นมาได้ว่าแม้ใครจะไม่เข้าใจเขาจะลงโทษเขาบางทีที่บ้านเขาด้วยก็จะด่าซ้ำเติมแต่พอมาที่นี่มาเจอคนที่ไม่ได้รู้จักกันแต่เดิมแต่ทำไมถึงฟังเขาเข้าใจเขานะอันนี้ป้าก็เลยพอมันประสบความสำเร็จนะว่าสามารถทำให้เขาเนี่ยเข้าใจตัวเองป้าไม่ได้ไปแก้ปัญหาให้เขาเลยนะแต่ทำให้เขาเข้าใจตัวเขาว่าเขารู้สึกคิดแล้วก็ต้องการอะไรจริงๆแล้วก็ชี้ให้เขาเห็นว่าเขามีศักยภาพอะไรเป็นทุนอยู่ที่ทำให้เขาเนี่ยเอ่อสามารถแก้ปัญหาของตัวเองได้หมดเลยนะและไอ้คดีมันก็ไม่เกิดอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นป้าก็เห็นพอเขาได้อย่างนั้นเราก็เลยเห็นคุณค่าตัวเราเองมากขึ้นเลยว่าอุ้ยเออเราเรามาทำงานตรงนี้ทำด้วยหัวใจเลยนะเพราะมีความรู้สึกอยากช่วยคนอื่นน่ะเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแต่สิ่งที่ได้คือเขาเปลี่ยนชีวิตของเขาได้แล้วมันกระทบกับคนอีกหลายคนครอบครัวเขาเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะเราก็เลยแสนจะดีใจก็กลับมาขอบคุณตัวเองที่เรามีสัมมาทิฏฐิก็คือคิดถูกที่สมัครต้องสมัครสอบนะไม่ใช่อยู่ดีๆเดินไปแล้วได้ทำเป็นผู้ให้คำปรึกษาแข่งนะเพื่อจะเข้ามาทำงานตรงนี้นะต่อมาประโยชน์ที่สามก็คือปรับตัวได้เข้าหาสิ่งที่เราพึงพอใจอะไรที่เรารู้ว่าทัศนคติของเราเนี่ยเวลานั้นเราคิดเห็นว่าตรงนี้หมู่นี้ย่านนี้มันเสี่ยงที่เราจะทุกข์อ่ะเราก็จะสไลด์นะออกไปแต่ป้าจะเป็นคนไม่ซ้ำเติมนะคือรู้ว่ามันอันตรายมันเสี่ยงที่จะทำให้เราตกต่ำไปอ่ะนะเราก็สไลด์ออกมาแล้วถ้ามีทางที่จะให้ข้อคิดก็ค่อยนำเสนอแต่จะไม่สั่งว่าเอ้ยเธอต้องเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ใช่เพราะถ้าทำอย่างนั้นมันก็ไม่สำเร็จเพราะมันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของเขาที่จะเปลี่ยนนะเอ่อไอ้อันหนึ่งป้ายกตัวอย่างไว้ว่าตอนเป็นครูในโรงเรียนเนี่ยมีอำนาจมากไงแล้วเด็กๆเนี่ยตามธรรมชาติของเขามันมีการที่ล้อเลียนกันที่เดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าบูลลี่อ่ะนะบูลลี่กันหลายทางเลยนะหลายรูปแบบเลยตอนนี้แล้วคนที่ทำบ่อยมากก็คือครูที่ทำกับลูกศิษย์คือสนุกอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายจิตใจนักเรียนแต่สนุกเนี่ยและคิดว่าไม่เห็นเป็นไรเนี่ยล้อเล่นแสดงว่าฉันเอ็นดูเธอแต่หลายกรณีที่เด็กเก็บไปเจ็บช้ำมากเพราะฉะนั้นเมื่อป้าตระหนักตรงนี้ป้าจะไม่บูลลี่ที่จริงไม่เฉพาะเด็กอ่ะใครป้าก็ไม่บูลลี่แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดความขัดแย้งป้าจะพูดตรงๆแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะถ้าพูดกันตรงๆแล้วก็ยังไม่เข้าใจป้าก็ไม่ตื้อนะป้าก็จะจากไปนะแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะนึกออกว่าเราปรารถนาดีนะ
ข้อสุดท้ายที่นะประโยชน์ทัศนคติต่อป้าคือ เราสามารถแสดงค่านิยมของตัวเราได้ อย่างทัศนคติของป้าเนี่ย คือมีความคิดว่าอยากจะช่วยผู้ป่วยซึมเศร้าให้ฟื้นพลังให้ได้นะแล้วเพราะฉะนั้นป้าก็เลยนิยมหรือว่าให้ความสำคัญกับการช่วยผู้ป่วยซึมเศร้านะคะทุกวิถีทางที่เป็นเชิงบวกนะเชิงลบเราก็ไม่ทำอยู่แล้วนะมาถึงหัวข้อสุดท้ายของ EP 26นี่นะว่าสรุปแล้วจะมีคนหลายคนสงสัยพฤติกรรมป้าว่าทำไมไม่เหมือนมนุษย์ทั่วๆไปนะป้าให้นิยามตัวเองว่าไม่เหมือนคืออะไรคือป้าเนี่ยจะสอไปทุกเรื่องขอใช้คำสุภาพนะสอไปทุกเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีความทุกข์แล้วถ้ายิ่งเป็นทุกข์ของผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยป้ายิ่งเอาใจใส่มากเลยนะทำไมป้าถึงสอไปทั้งที่ร่างกายก็ทรุดโทรมเยอะแล้วเนาะแต่ไม่ยอมหยุดนะอันนี้เฉลยว่าเพราะป้าเนี่ยคิดว่าถ้าเราเข้าไปตรงนั้นแล้วมันมีประโยชน์มันช่วยแบ่งเบาความทุกข์หรือน้อยที่สุดที่จะได้คือเขาคนที่กำลังทุกข์อยู่เขามีความรู้สึกว่าเราฟังและเข้าใจแต่เราไม่ได้ไปช่วยแก้ปัญหาเขาแค่นั้นบางทีก็มันทำให้เขาไปต่อยอดได้เองนะอันนี้บางคนนะเป็นอาจารย์ของป้าด้วยว่าป้าเนี่ยเสพติดความลำบากเขาจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมดั้นด้นขึ้นรถเมล์ด้วยนะสะพายของด้วยนะเพราะมันมีอุปกรณ์ต้องไปใช้อะไรเงี้ยทำไมถึงไม่หยุดทำไมถึงทนทรมานอย่างนั้นนะตอนแรกป้าก็เอ๊ะเราเสพติดเหรอเสร็จแล้วป้าก็หาคำตอบว่าที่เราดั้นด้นไม่ยอมหยุดที่จะช่วยเหลือคนเนี่ยก็เพราะภูเขาน้ำแข็งที่มันอยู่ข้างใต้ที่มันผลักดันพฤติกรรมเราออกมาเป็นอย่างนี้เพราะนั้นมันเหมือนอินเนอร์ของเราซึ่งเราไม่ได้เกิดจากใครบังคับเราทำเองมีความสุขที่ได้ทำนะคะต่อมาสรุปแล้วลึกๆของป้าเนี่ยพฤติกรรมทั้งหลายเนี่ยมันเกิดมาจากลึกสุดก็คือมีความเมตตานะแล้วก็นอกจากความเมตตาที่มันอยู่กับตัวเองแล้วป้าก็ถูกหล่อหลอมโดยแม้ครอบครัวจะยากจนเนอะแต่ถูกหล่อหลอมโดยครอบครัวที่มีคุณธรรมนะแล้วก็มาเจอกัลยาณมิตรเยอะมากที่มีส่วนช่วยให้ป้านะยิ่งอยากทำช่วยเหลือคนอื่นไปมากขึ้นนะตอนนี้จากที่ทำงานช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าผลพลอยได้มันมหาศาลมันเหมือนหลุมดำของดวงอาทิตย์เลยอ่ะนะเป็นพลังนะมากมายพลังที่ป้ารับรู้ก็คือพลังชีวิตของป้ามันเหมือนมันไม่หยุดอ่ะมันได้พลังต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะอันนี้ก็จบเรื่องทัศนคติว่ามันมีอิทธิพลยังไงกับพฤติกรรมนะคะ EP ที่26ให้ป้าต่อ EP ที่27เลยเหรอ EP สุดท้ายนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวป้าก็ยังมหัศจรรย์ตัวเอง
ว่าทำไมอยากเขียน EP นี้นะชื่อ EP ว่าสุสานคนเป็นนะคะคำว่าสุสานเนี่ยพอเราฟังบางทีเราก็สยองเหมือนกันเนาะสุสานมันหมายถึงหลุมศพบางคนจีนเขาเรียกฮวงซุยป่าช้าก็ได้นะที่ฝังศพของคนที่ล่วงลับไปแล้วบางคนก็ไม่ให้พูดถึงนะบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นลางร้ายอย่างเงี้ยแต่ป้าพูดได้เต็มปากนะตอนนี้สุสานเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยคนที่จะทำสุสานให้เราเนี่ยก็มักจะเป็นญาติหรือคนที่รักเราใช่ไหมนะก็ทำแล้วแต่ฐานะของท่านน่ะทำได้แค่ไหนก็แล้วคนเวลาที่มาเจอคำที่จารึกที่สุสานก็จะเป็นสิ่งดีๆของผู้ตายเนอะที่เธอเคยทำไว้ก็ชื่นชมแล้วก็เล่ากันต่อๆว่าโอ้คนนี้นะได้ทำคุณูปการไว้กับโลกนี้นะไม่ว่าเขาจะทำสุสานแบบไหนสำหรับป้านะป้าชอบไปงานเวลาเขาจัดงานศพอะไรเงี้ยนะไม่ว่าเขาจะสุสานเล็กสุสานใหญ่แต่ป้าเห็นคุณค่าทั้งสิ้นคุณค่าที่มันแสดงออกมาให้เห็นความกตัญญูต่อผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะแล้วก็อ่าแต่สำหรับป้าไม่อยากให้คนอื่นทำให้ป้าอยากทำสุสานตอนที่ป้ามีชีวิตนี่แหละนะจึงเรียกสุสานคนเป็นทำไมป้าถึงอยากทำตอนมีชีวิตเพราะมันจะได้สมเจตนารมณ์ของป้าแต่ถ้าป้าตายไปแล้วมันสมเจตนารมณ์ของญาติถูกไหมนะเพราะนั้นเอ่อป้าอยากให้สุสานของป้าเนี่ยมันเป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ป่วยซึมเศร้านะป้าก็อยากจารึกไว้ที่แผ่นหินนะแผ่นหินเนี่ยสุสานของป้าว่าความฝันป้ามองถึงไหมความฝันอันยิ่งใหญ่ของป้าหนูคือการทำให้ผู้ป่วยซึมเศร้ามีสองประการหนึ่งความสุขสองมีที่ยืนในสังคมนี่เป็นสิ่งที่ป้าปรารถนามากนะเมื่อกี้บอกว่าใครที่มาเจอสุสานของป้าเนี่ยเออสิ่งที่ป้าไม่ต้องการก็คือมาเยินยอมาโปรโมทป้าว่าโอ้ยเสียสละเหลือเกินหรืออะไรไม่ใช่สิ่งที่ป้าต้องการคือให้พวกเราเนี่ยเอ่อคิดถึงคนที่ยากทุกข์ยากแล้วที่ป้าหนูเคยประสบมาก็คือการเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าว่ามันทุกข์มากเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรอ่ะให้เขามีความสุขเท่าที่เรามีศักยภาพป้าไม่บอกว่าไม่ต้องมาทำเหมือนป้าก็ได้แต่เขามีความสุขอะและประการที่สองที่เป็นปัญหาใหญ่ของผู้ป่วยก็คือการถูกดูถูกนะเหมือนไม่มีที่ยืนในสังคมไปที่ไหนคนก็รังเกียจอยากจะไล่ออกจากหมู่บ้านจากอะไรเพราะนั้นเราจะทำยังไงให้เขามีที่ยืนในสังคมมันก็เป็นการช่วยได้มากๆเพราะว่าพอไม่ได้ถูกดูถูกเวลาใครป่วยซึมเศร้าขึ้นมาก็กล้าที่จะบอกคนในสังคมและกล้าที่จะเข้าไปรับการรักษาทุกวันนี้มีคนที่อับอายนะว่าป่วยแล้วก็ไม่เข้าสู่การรักษามันก็พัฒนาไปเรื่อยๆโลกอะนะจนกระทั่งถึงฆ่าตัวตายแบบนี้นะอ้าวตอนนี้มาเฉลยแล้วว่าเออจริงๆไอ้ที่ว่าสุสานในแผ่นหินของป้าเนี่ยนี่เป็นเพียงแต่รูปธรรมที่ยกมาให้พวกเราเห็นว่าป้าต้องการอะไรจริงๆป้ากับทีมงานได้ร่วมกันทำไลฟ์สตรีม
นะทำเป็น YouTube ซึ่งวันนี้ก็เป็นซีรีส์สุดท้ายนะ2 ซีรีส์สุดท้ายที่เราจะทำเป็นมรดกให้กับคนในสังคมได้รับรู้ว่าการป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดกับใครก็ได้นะ1 ใน 6คนที่เดินกันอยู่เนี่ยนะแล้วแต่ถ้าเกิดแล้วมันก็หายได้นะแล้วมันไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจป้ายังคิดเสมอว่าโรคซึมเศร้าที่ป้าเป็นเนี่ยมันเหมือนผ้าเช็ดหน้าผืนน้อยของป้าที่ติดไว้ในกระเป๋าเมื่อขี้มูกออกหรือว่าจะเช็ดอะไรก็ดึงมันมาใช้ประโยชน์นะแต่ยามที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บมันเรียบร้อยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของป้าไม่ใช่เอามันเป็นผ้าห่มดำผืนใหญ่คลุมตัวไว้จะไปไหนก็อับอายคนไม่กล้าบอกใช่ฉันป่วยเป็นซึมเศร้านะแล้วเอ่อการที่เมื่อกี้ป้าบอกว่าป้าคิดว่าซึมเศร้าของป้าเนี่ยเหมือนกับผ้าเช็ดหน้าผืนน้อยที่มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันป้าด้วยประโยชน์ที่ป้าเอาไปใช้ก็คือป้าสามารถที่จะไปถ่ายทอดให้กับคนที่ป่วยอยู่หรือเสี่ยงที่จะป่วยเนี่ยได้รับรู้เข้าใจอาการของผู้ป่วยเพราะเราเคยผ่านมาแล้วไงซึ่งมันจะอินมากกว่าผู้ป่วยเล่าเองว่าอินมากกว่าหมอเป็นคนมาบอกอีกนะเพราะบอกว่าหมอไม่เคยป่วยนี่ได้แต่อ่านหนังสือมานะเพราะนั้นพอเขาอินได้เร็วการถ่ายทอดของเรามันก็โอ้โหถึงจุดนะที่เราต้องการได้รวดเร็วได้ผลดีมากแล้วเราก็ไม่เหนื่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยล่ะเป็นสุสานคนเป็นที่ป้าอยากฝากไว้ให้กับสังคมซึ่งป้าคงทำไม่ได้หรอกเพราะป้าก็ใกล้จะจากลาแล้วนะแต่ป้าก็ให้ทุกท่านที่ได้มาเจอซีรีส์ของป้านะได้ใช้มันให้เป็นแรงบันดาลใจในการไปทำความดีต่อนะอันนี้วันนี้ก็ขอจบ EP ที่27ตรงนี้ค่ะครับผมครับในนามของผู้จัดนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านกราบขอบพระคุณคุณป้าหนูรัชนีแมนเมธีอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณามาแบ่งปันแล้วก็ผู้ชมผู้ฟังสามารถจะติดตามคุณป้าหนูได้อย่างต่อเนื่องอีกทั้งในช่อง YouTube เพื่อนหนุนใจนะครับจะวางเพลย์ลิสต์ไว้ให้ด้านหน้าของหน้าแรกของช่องเพื่อนหนุนใจเลยก็คือเป็นเพลย์ลิสต์ของคุณป้าหนูรัชนีแมนเมธีท่านเข้ามารับชมดูได้อย่างต่อเนื่องฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทั่วโลกทุกเวลานะครับนอกจากนั้นแล้วท่านยังสามารถติดตามคุณป้าหนูรัชนีแมนเมธีได้ทาง Facebook นะครับในช่องเครือข่ายก่อการต้านเศร้านะครับท้ายที่สุดนี้ก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกราบขอบพระคุณคุณป้าหนูรัชนีแมนเมธีอย่างสูงครับค่ะยินดีจ้ายินป้าพูดต่อ